ที่แอบแบบว่าทดลองไปเพราะว่าได้ยินตัวนี้มานานแต่วันนี้เพิ่งมีโอกาสได้ทานด้วยตัวเองเพราะว่าเหมือนช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดีใช่ไหมคะแล้วก็นี่ก็แบบเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเสียงมันก็จะเป็นเปลี่ยนนิดนึงแล้วเมื่อกี้ก็เลยทำไป2 เม็ดง่ายจริงๆค่ะแล้วตอนนี้เวลาผ่านมาสักพักรู้สึกถึงแบบเหมือนแบบเหมือนกลิ่นอโรมาบางๆซึ่งมันมาจากอันนี้เป็นเราเรียกที่เรียกว่าเป็นคาแรคเตอร์ที่พิเศษมากๆของสารวิตามิน B คอมเพล็กซ์นะครับเพราะสารนี้เนี่ยเราเรียกว่าเราเป็นออร์แกนิกนะครับแล้วก็สกัดจากเขาเรียกว่าเป็นผักออร์แกนิกตระกูลที่พี่ยอดนำเรียนไปแล้วก็มันเป็นกลิ่นเฉพาะของเราเรียกว่าของวิตามิน U ของเรานะครับซึ่งสารตัวนี้เราเรียกเป็นระดับเซลล์แมทริกทำเข้าสู่ร่างกายได้อย่างเฉพาะเจาะจงแล้วก็ดูแลสุขภาพได้ระดับเซลล์เราเรียกว่าเป็นเซลล์บำบัดอย่างแท้จริงถูกต้องสวยและหอมใช่ครับแล้วก็พอยที่บอกว่าสวยและหอมคือว่านอกจากมันจะช่วยดีท็อกซ์ระดับเซลล์ได้เนี่ยเนื่องจากว่าตัววิตามิน U คอมเพล็กซ์มันยังมีผลในการเราเรียกว่าทำให้เป็นสารตั้งต้นของการสร้างกลูตาไทโอนธรรมชาติผิวสวยเนียนใสออร่าแล้วก็หน้าเด็กต้องเหมาครับเพื่อนใช่ครับอันนี้ทานง่ายๆครับวันละ 1-3 แคปซูลหลังอาหารทานง่ายๆใช่ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์เนาะนะครับเช่นถ้าวัตถุประสงค์ของเราต้องการกินเพื่อดูแลสุขภาพเช่นร่างกายรู้สึกว่าตอนนี้โอ้โหเราทำงานหนักเรารู้สึกว่าเราอากาศต่างๆเริ่มไม่ค่อยดีใช่เราทานเหมือนกันเราเติมวัคซีนให้ร่างกายเราก็กินวันละ1 แคปซูลเพียงพอแต่ในบางกลุ่มเช่นคนไข้หรือคนที่มีปัญหาสุขภาพเช่นนะครับมีปัญหากรดไหลย้อนเนาะหลายคนบอกอะไรก็ไหลย้อนนะครับมันคืออะไรมันก็เป็นเรื่องของอาการหนึ่งเนาะซึ่งคนทำงานส่วนใหญ่เป็นกันเยอะนะครับประเด็นก็คือถ้าเรามีสภาวะพิเศษเช่นเป็นกรดไหลย้อนนะครับหรือมีปัญหาของโรคต่างๆเหล่านี้พอมาถึงเรื่องนี้ดีเลยค่ะพี่ยอดคือไม่อยากทราบเลยนะคะว่าไม่เชื่อว่าหลายคนอาจจะแบบเป็นโรคนู้นโรคนี้หรือว่าคนที่เราเป็นห่วงเขาอยากเอาให้เขาทานอะไรเงี้ยนอกจากกรดไหลย้อนแล้วค่ะโรคยอดฮิตของเมืองไทยที่ไม่พูดได้ที่ว่าพวกเบาหวานความดันหลอดเลือดตีบตันหรืออะไรพวกนี้ค่ะได้ไหมที่เราเรียกว่าโรคกลุ่มนี้เป็นโรคของเขาเรียกว่าคนที่เขาเรียกเป็นไปตามสถิติเลยเนาะคนไทยปัจจุบันนะครับโรคที่เป็นท็อป5 1มะเร็ง2หลอดเลือดตีบนะครับ3เบาหวานความดันนะครับแล้วก็โรคหัวใจและ4ก็คือโรคเราเรียกโรคของคนทำงานนะครับเรื่องเช่นนอนไม่หลับโรคกระดูกแล้วก็เรื่องของกรดไหลย้อนก็เป็นท็อป5ของประเทศเราโรคชุดมาเป็นชุดซึ่งก็มักจะมากับสำหรับพี่ยอดเนี่ยเรียกว่าโรคของคนรวยนะครับเช่นเลยครับคนรวยชอบกินอาหารจีนชอบกินอะไรที่มันชอบกินอะไรที่เลยครับเป็นเหมือนกับเป็นอาหารจานพิเศษจะนำมาซึ่งอาการป่วยด้วยโรคเหล่านี้ซึ่งคำถามน้องแนนนี่ดีมากก็คือว่าโดยสารสิทธิบัตรใน GRX เนี่ยเราเรียกว่าเราตอบโจทย์ทุกโรคดูแลได้ทุกส่วนดูแลได้ทุกรูปแบบเพราะใน GRX มีทั้งวิตามิน U คอมเพล็กซ์และนะครับมีเราเรียกว่า Q-matic complex สารเหล่านี้เนี่ยเราเรียกว่าเหมือนกับเป็นสารตั้งต้นในการสร้างเซลล์สดทำให้ร่างกายเนี่ยเราก็ช่วยในการย้อนเวลาย้อนวัยแล้วก็โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเช่นกลุ่มของหลอดเลือดตีบนะครับกลุ่มของคนที่มีปัญหาความดันนะครับกลุ่มในส่วนของที่มีปัญหาเรื่องของโรคกระดูกต่างๆเหล่านี้เนี่ยเหมือนกับไปซ่อมแซมในระดับเซลล์ทำให้เซลล์เนี่ยกลายเป็นเหมือนกับเซลล์ที่มีความเป็นหนุ่มเป็นสาวเพิ่มขึ้นลดอาการเจ็บอาการปวดต่างๆได้ดีมากนะครับทำให้อยู่นั้นก็คือไม่ต้องกังวลแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคผื่นที่ขึ้นมาเนี่ยไม่มีปัญหากับดีด้วยซ้ำปลอดภัยและเป็นเรียกว่าเป็นคุณประโยชน์ก็ก่อนนะคะรวมถึงไทรอยด์แล้วก็พวกกลุ่มของแคปซูลตัวเองกลุ่มของไทรอยด์ก็เป็นเราเรียกว่าเป็นความผิดปกติของระดับฮอร์โมนนะครับซึ่งสารที่พี่ยอดบอกเนี่ยครับตัววิตามิน U คอมเพล็กซ์แล้วก็ตัว Q-matic complex 2 สารนี้เนี่ยนะครับโดยเฉพาะ Q-matic จะเข้าไปปรับในเรื่องของสมดุลฮอร์โมนทำให้ร่างกายของเราเหมือนกับมีการปรับสมดุลใหม่เหมือนกับเรารีเซ็ตหน้าจอคอมให้คอมพิวเตอร์ของเราแอคทีฟกลับมาใหม่เราเรียกว่าทำให้ชีวิตของเราเนี่ยกลับมารีสตาร์ทใหม่จริงๆวัยทองเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักของตัวสารสิทธิบัตรนี้นะครับเพราะว่าวัยทองก็เป็นธรรมชาติครับเราเริ่มพร่องฮอร์โมนผู้ชายฮอร์โมนผู้หญิงคือเป็นได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยใช่อันนี้ก็คือเราสามารถทานเพื่อควบคู่กับการรับประทานยาคุณหมอนะครับทานเพื่อเสริมภูมิต้านทานแล้วก็ช่วยในเรื่องของการปรับระดับฮอร์โมนตามปกติจุดนี้แหละที่ว่าเมื่อในปีนี้ที่สำคัญเลยเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะคิดว่าวันนี้เราทานยาแล้วไม่จำเป็นต้องทานอาหารเสริมหรือวันนี้เราทานอาหารเสริมแล้วเราถึงยาได้ซึ่งจริงๆแล้วก็คือเราทานคู่กันได้มันก็ดีใช่ครับ
คือโจทย์ของพี่ก็คือพี่มองว่าทุกอย่างเนี่ยเรามองเป็นธรรมชาตินะครับในขณะที่ยาคุณหมอเราก็เน้นนะครับทานเหมือนเดิมนะครับการที่เราทานในกลุ่มของสารซึ่งพี่เรียกว่าสารสิทธิบัตรกลุ่มนี้เนี่ยเรารับประทานควบคู่นะครับเคียงข้างกับวิตามินหรือว่ายาที่คุณหมอจ่ายนะครับเพื่อทำให้ทุกอย่างเนี่ยเรียกว่าเหมือนกับปรับให้มันเป็นสมดุลที่สุดนะครับไม่จำเป็นต้องไปหยุดยาหมอมากินตัวนี้ตัวเดียวเพราะต้องเรียนตรงว่าสูตรที่ว่าเนี่ยเราเรียกว่าเป็นนิวทราซูติคอลหรือที่เรารู้จักในนามของโภชนาเภสัชนะครับกินอาหารให้เหมือนกับเป็นวิตามินที่บำรุงสุขภาพอย่างแท้จริงกินกันป่วยแล้วถ้าป่วยแล้วกินได้ไหมก็กินได้เพราะมันก็เหมือนกับเรากินผักที่บอกว่าเป็นกิโล10กิโลแต่อยู่ใน GIX ก็อยู่แค่1แคปซูลเล็กๆครับใช่ค่ะจริงๆที่ข้อได้ดีมากเลยว่าตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะทำทุกอย่างให้ง่ายเลยเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยที่เคยได้ยินมาเหมือนกันเนาะสำหรับบางคนที่แบบว่าทำไมไม่ป่วยซะหน่อยทำไมก็ไม่ได้กินยากินวิตามินอันนี้มองว่าอยากให้ทุกคนเห็นว่ามันเหมือนแบบวันนี้เราก็ต้องทานอาหารวันนี้เราก็ยังมีอะไรที่เราใส่เข้าไปในร่างกายที่เราก็ไม่รู้เลยว่ามันดีหรือไม่ดีต่อร่างกายขนาดไหนเพราะฉะนั้นนะคะการที่ดูแลตัวเองทุกวันในทุกมื้อถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากอย่างน้อยก็ช่วยชะลอวัยทำให้เราสุขภาพดีแล้วมีแรงที่จะไปทำงานสร้างรายได้ให้กับตัวเองแล้วก็อยู่คนที่เรารักเป็นนานๆด้วยใช่แล้วครับเพราะฉะนั้นสำคัญมากนะคะต้องขอบคุณมากเลยนะคะที่วันนี้ผลิต GRX ออกมานะคะก็ดีมากเลยฟังแล้วรู้สึกว่าเดี๋ยวจะต้องเหมาแล้วค่ะที่ตรงนี้จะออกกลับบ้านแต่ว่ามีอีกเรื่องค่ะคุณหมอที่เมื่อกี้แบบทุกอย่างที่พูดมาที่ชอบที่ว้าวหมดเลยอ่ะนี่แอบติดนิดนึงเพราะว่าที่เมื่อกี้บอกแอบแกะไปแล้วใช่ไหมคะคือแกะยากอ่ะทำไมมันดูเหนียวแน่นแบบนี้คะเพราะว่าอะไรประเด็นนี้เป็นสิ่งที่อันนี้ก็คุยในแง่ข้อเท็จจริงนะครับเพราะว่าในเชิงของเภสัชตำรับเนี่ยสูตรนี้เนี่ยพี่ยอดต้องการที่จะดูแลให้ในแง่ของการออกฤทธิ์ของสารเนี่ยให้ออกฤทธิ์ 100% ที่สุดเพราะสารบางตัวซึ่งอยู่ในนะครับ GIX เนี่ยเราเรียกว่าก็มีความไวต่อความชื้นบ้างเราต้องการที่จะโปรเทคให้สารเนี่ยออกฤทธิ์เหมือนกับเต็มประสิทธิภาพ 100% อาจจะดูแกะยากไปบ้างนิดหน่อยแต่ว่าด้วยความแกะยากนิดนึงก็จะทำให้เราเรียกว่าป้องกันความชื้นได้เต็มร้อยแล้วนี่คือเหตุผลว่าข้างในถึงมีสารกันความชื้นใช่ครับเราดูแลกันเต็มที่อยู่แล้วครับบอกเลยนะคะว่าใครได้จะเป็นใครไม่รู้เรียกว่าจะคุ้มยังไงแล้วอะแล้วแถมราคาก็ดีด้วยอะคือยิ่งไม่น่าเชื่อว่าสิทธิบัตรขนาดนี้คุณภาพขนาดนี้แล้วราคาไม่ถึงครับคือต้องมีบอกเลยว่าต้องมีเพื่อนก็จะเอาเลยนะคะเพราะว่าร่างกายเราสำคัญที่สุดแล้วก็แพงที่สุดเนาะยังไงก็ฝากอย่าเป็นแค่ทุกคนด้วยนะคะบอกเลยว่าค่ามากแล้วก็ถือว่าเป็นยาไม่ใช่ถือเป็นยาถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่คนควรจะมีติดบ้านเลยทีเดียวนะคะใช่ครับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ยอดชายมากๆค่ะเป็นอุปกรณ์ยอดชายของเรานะคะวันนี้มาให้ความรู้กับพวกเราค่ะขอบคุณครับยินดีครับขอบคุณครับ